ครับตอนนี้อยู่ที่มาสมุนไพรนะครับสตูดิโอส่วนตัวของอันเจษดานะครับผมมาสมุนไพรชื่อร้านแม่กูสวัสดีครับน้องนันบัวโอ้ยปัญจ้าสารกันวันนี้มาทำอะไรครับอัดเวอร์ชันภาษาอังกฤษค่ะเพลงชื่ออะไรครับเพลงชื่ออะไรเพลงชื่อไม่ใช่เพลงชื่อ The Last Eternity เราคัดแล้วกันคัดสวัสดีครับชื่อเจมส์นะครับเป็น Creative Director ของเกม Timeline นะครับก็เพลงสำหรับเพลง No Last Eternity นะครับก็คือถ้าเท้าความนี่เองคือเกิดจากที่ผมเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วและเป็นคนชอบเพลงในเกมด้วยรู้สึกว่าเกมเจ๋งๆหลายเกมเนี่ยมันมีเพลงเพราะๆเต็มไปหมดเลยรู้สึกว่าเราก็อยากจะมีเพลงของตัวเองในการประกอบทีเซอร์เกมแรกของเราก็จริงๆเจเขาก็จะมานั่งดูนะครับแล้วก็บอกว่าอันนี้ไม่ชอบแล้วก็ลื้อทิ้งไปเลยแก้ใหม่ประมาณ15 รอบนะคุณเล่นแล้วก็มาดูกันก็มาคุยกันว่าอยากจะให้มันเล่าเรื่องตรงตามภาพจริงๆนะถ้าผมมีไอเดียของผมก็จะเสนอว่าอย่างนี้เสียงนี้มันจะเข้ากันเสนอให้เจแม็กฟังก็ชอบแล้วเขาชอบก็โอเคเอาตามนี้รวมไปถึงวันที่เรียกน้องนัทมาเจมก็มาดูเหมือนกันมาเฝ้าแล้วก็บอกว่าเธอร้องผิดไม่เก่งขนาดนั้นแต่ก็คือคุยกันตลอดว่าแบบอย่างนี้ชอบไหมเพราะว่าอยากจะให้มันออกมาแล้วเนี่ยถูกใจทุกคนให้ได้มากที่สุดสวัสดีครับอั๋นครับเป็นโปรดิวเซอร์ของเพลง No Last Eternity ครับผมถ้าเราเท้าความไปไกลขึ้นคือเกม Timeline นะครับเกิดจากการเป็นโปรเจกต์นักศึกษาของพวกเรามหาวิทยาลัยและอั๋นก็เป็นเพื่อนในกลุ่มร่วมกันทำเกม Timeline เวอร์ชันเก่าด้วยกันซึ่งพอผมทำเพลงแรกปุ๊บนั่นคิดว่าใครนะที่จะเหมาะกับการทำเพลงเกมนี้ก็คงต้องเป็นอั๋นนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าด้วยการที่เราเคยทำงานร่วมกันมาอยู่แล้วในการสร้างเกมนี้มันง่ายในการติดต่อในการเข้าใจอยู่แล้วว่าเพลงของเกมเนี้ยมันจะเป็นยังไงเมื่อ2 ปีที่แล้วมีโอกาสได้ไปอยู่ทีมพี่คิมนะครับที่รายการ The Voice 2018ถามว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่นามสกุล The Voice พ่วงท้ายมันอาจจะไม่ได้เป็นรู้สึกว่าเหมือนเลื่อนขั้นเหมือนเราแบบเฮ้ยเรามีตำแหน่งนี้แล้วเป็น The Voice ไม่ใช่มันกลับรู้สึกว่าเราได้ออกไปเจอคนเก่งๆเยอะมากเราได้เจอความท้าทายรูปแบบใหม่ทำให้รู้เลยว่าเราต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะเพราะแม้กระทั่งคนที่เราคิดว่าเก่งแล้วเนี่ยเขาก็ยังพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆไม่หยุดเขายังคิดว่าเฮ้ยเรายังมีจุดที่ต้องพัฒนาต่อไปถึงแม้ว่าเราจะไปถึงจุดที่เราคาดหวังไว้หรือไม่ถึงก็ตามเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำต่อไปเรื่อยๆก็พัฒนาตัวเองต่อไปครับสู้ๆครับทุกคนอวดอั๋นคือเจมเขามาหาผมแล้วก็พูดเลยว่าเพลงนี้เนี่ยมันต้องเป็นเพลงที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับตัวไทม์ไลน์แต่แค่นั้นไม่พอมันก็ต้องเป็นเพลงที่คนฟังแล้วเนี่ยได้อะไรจากการฟังไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเพลงนี้มันสามารถจบในตัวเองหรือจะเอาไปประกอบกับในเกมไทม์ไลน์ด้วยก็ได้แล้วเราอยากจะเล่าเรื่องที่เป็นคล้ายๆปลายเปิดนิดนึงให้คนฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปค้นหาว่าเฮ้ยในเนื้อเรื่องของเกมจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็จะค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆว่าเนี่ยถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้แล้วเนี่ยจะเจอกันจะดีกันจะมีความสุขแค่ไหนแต่ว่าทิ้งท้ายไว้ว่าบรรทัดสุดท้ายจะบอกว่าแต่เหมือนว่าเวลาจะทำเราให้จากกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่านิรันดร์สุดท้ายนี่เป็นการสปอยในเรื่องเกมผมหรือเปล่าเอ้ยจริงเหรอแต่ถ้าอยากรู้เป็นยังไงต้องทำไงครับไปติดตามกันในเกม Timeline ได้นะครับผมการจะขายเร็วๆนี้สวัสดีค่ะนัทบัวค่ะเป็นศิลปินค่ะเสียงของน้องนัทบัวเนี่ยมันมีความยูนิคมากมันมีความที่เชื่อว่าถ้าเอามาร้องเพลงนี้จะต้องแล้วก็ประคองให้เพลงเนี้ยมันเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเกมไทม์ไลน์ได้ดีที่สุดก็เลยคนนี้แหละครับน้องนัทบัวครับเป็นครูสอนร้องเพลงค่ะส่วนใหญ่ก็สอน private แล้วก็มีสอนน้องๆวงไอดอลด้วยชื่อวง Violet Wing นะคะแล้วก็นอกจากเป็นครูสอนร้องเพลงแล้วก็มีเขียนเพลงด้วยนะคะมันฉันคนเดียวที่คิดไปไกลกว่าเธอคิดยากค่ะ ยากมากคือปกติเป็นคนใช้เสียงสูงเราคิดว่าเราใช้เสียงสูงได้ค่อนข้างโอเคนะแต่ทีนี้พอเจอเดโมที่พี่อั๋นส่งมารู้สึกว่าต้องสูงขนาดนี้ไหมทำไมไม่จ้างคนร้องโอเปร่ามาไม่เข้าใจแต่ว่าก็อยากร่วมงานกับพี่อั๋นด้วยนัทไม่ใช่คนเล่นเกมนะแต่นัทชอบฟังเพลงเกม
ปกติไม่ค่อยเห็นเกมที่แบบร้องเพลงประกอบเท่าไหร่อาจจะเคยมีนะแล้วเพลงประกอบเป็นภาษาไทยด้วยใช่นารู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วฟังเพลงครั้งแรกรู้สึกชอบมากแต่มันก็จะมีความยากตรง feeling แล้วก็มีเสียงที่สูงมากแล้วมันต้องบาลานซ์ไปด้วยกัน ซึ่งแบบว่าเทคเดียวผ่านเลยสบายเป็นไปไม่ได้ค่ะหนูจำได้ว่าอัดภาษาไทยเนี่ยนัด2 วันเลยนะใช่ไหมอย่าไปบอกเขาสิ มันยากจริงๆแต่ว่าก็ลุยจนได้ประทับใจฝีมือน้องนัทมากคือตรงนู้นสมมติว่าเราอยากจะให้มันเป็นแบบนู้นแบบนี้บอกปุ๊บทำได้เลยทันทีไม่ต้องบอกว่ามานั่งอธิบายอะไรเยอะแยะก็คือเป็นคนที่ทำงานเป็นคนหนึ่งครับชื่นชมใจซาบซึ้งแต่พี่อ่านโหดมากน่าจะบอกว่าโปรเซสทำงานโหดมากคือเจาะร้องแบบเยอะมากงานละเอียดค่ะอยากให้ฟังใช่ครับต้องตั้งใจฟังนะครับทุกคนตอนนี้มาพักก่อนนะครับมาเซเว่นเพราะว่าสิ่งนักร้องมันตึกเสียงคือไอติมไม่ใช่เหรอไอติมช่วยเหรอนะไม่ค่อยเล่นเกมแล้วถ้าจะเล่นก็เล่นง่ายๆที่ไม่ต้องไปลุ้นอะแบบเกมปลูกผักทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยเล่นครับมันต้องเล่นอยู่แล้วปกติเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราต้องผ่อนคลายจริงๆล่าสุดผมอาจจะเล่นช้าไปหน่อยตอนนี้ผมกำลังเล่น Batman Arkham Knight อยู่เจมเข้ามาอีกว่าเขามี reference ให้ผมฟังหลายเกมอยู่นะแล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าถ้าเพลงมันเกี่ยวข้องกับเวลามันก็ต้องมีอะไรที่มีลูกเล่นเกี่ยวกับเรื่องเวลานิดนึงมีเสียงย้อนเวลาย้อนไปมาแล้วฟังแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกลอยๆมึนๆมันจะไม่จงใจมิกซ์ให้เสียงร้องมันไม่ได้พุ่งออกมาขนาดนั้นแล้วตอนท้ายของเพลงเนี่ยเราก็อยากจะให้มันมีจังหวะแต่อย่างที่บอกว่าให้เข้ากับคอนเซ็ปต์เพลงเนี่ยมันต้องมีความนัวมันต้องมีความลอยๆต่อให้ใส่เสียงกลองเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ได้พุ่งออกมาแบบตึงโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะมีความกลืนเข้าไปกับเพลงเพื่อให้ฟังแล้วรู้สึกว่าเรากำลังดำดิ่งลงไปในห้วงเวลาอะไรสักอย่างอันนี้เป็นเสียงที่แบบว่ามีอะไรแตกออกมาแล้วมันก็แบบมีความกระแทกกระทานออกมาซึ่งแบบพยายามให้ตรงกับช็อตที่เป็นตัวละครตกจากสะพานที่กำลังแตกออกไปคือก่อนที่เราจะเริ่มมันคือผมเองเนี่ยก็คือจะวาดสตอรี่บอร์ดว่าทีเซอร์จะเป็นยังไงแล้วส่งสตอรี่บอร์ดนั้นให้อ่านดูแล้วแต่งเพลงสำหรับสตอรี่บอร์ดหนังขึ้นมามันเป็นเสียงแบบเป็นเศษซากของแก้วที่แตกออกมาคือไปทำเองที่บ้านหยิบมาตีแตกใช่ครับตอนนั้นโมโหมากโดนเจแม็กสั่งงานก็เลยติดป้ายเจแม็กเข้าไปแล้วก็กระทืบไม่ใช่ฮะจริงๆส่วนหนึ่งสำหรับผมเป็นคนชอบเกมและผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เกมมันน่าเล่นหรือดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าระบบที่ดีหรือกราฟิกที่ดีผมรู้สึกว่าเพลงก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่มันดีไม่แพ้กันแล้วรู้สึกว่าผมให้มูลค่ามันมากแล้วผมรู้สึกว่าถ้าจะทำให้ดีอ่ะมันต้องมีเพลงที่ทุกคนฟังแล้วประทับใจได้เหมือนหลายๆเกมที่ผมชอบก็จะมีเพลงที่แบบผมประทับใจเยอะอะไรผมขอเสริมได้ไหมคือผมมองว่ายุคนี้เกมมันเป็น modern type of artคือมันเป็นงานศิลปะที่คนเล่นก็ได้เสพแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับตัวศิลปะนั้นโดยตรงส่วนเพลงเนี่ยจริงๆมองมันจริงๆมันก็คืออาร์ตอีกอันนึงทีนี้ผมว่ามันเจ๋งมากที่เราสามารถรวมมาอาร์ต2แขนงมาด้วยกันทำให้คนพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานอาร์ตหรืองานเนิร์ดก็คืองานโปรแกรมมิ่งก็เป็นงานเนิร์ดแต่เป็นงานอาร์ตที่ผลิตโดยเนิร์ดกับงานอาร์ตที่ผลิตโดยอาร์ติสต์มันเอามาจอยกันได้แล้วมันทำให้ผมว่ามันส่งผลดีต่อภาพรวมของวงการเพลงและวงการเกมไปด้วยกันใช่ไหมทำให้คนเห็นในมุมวงการเพลงเนี่ยเพลงเอาไปประกอบอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยในวงการเกมก็เป็นอาร์ตอันหนึ่งที่เอาไปประกอบกับอาร์ตได้หลายรูปแบบซึ่งผมว่ามันเป็นอันที่เจ๋งมากๆแล้วอยากจะผลักดันให้วงการอาร์ตในไทยเนี่ยเติบโตขึ้นมาครับก็เวลาคนถามว่าเฮ้ยเราเล่นเกมอะไรอยู่เรามักจะร้องเพลงนั้นเพลงของเกมนั้นขึ้นมาเราจะรู้เลยว่ามันคือเกมนั้นแล้วมันก็สำคัญต้องมีเป็นเอกลักษณ์ของเกมนึงไปเลยใช่ค่ะ
เอาหลักง่ายก็คือตัดเสียงมาแล้วก็เอามาเรียงกันอ๋อคือเป็นการตัดหลายๆท่อนที่เอาคำร้องนี่แหละมาเรียงกันเท่ๆนะชอบมากเลยฟังแล้วมันจะเหมือนแมวร้องเมียวเท่นะก็คือเหมือนเอาเสียงน้องมาเป็นเครื่องดนตรีใช่มันจะเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบเพลงไปเลยมันจะเป็นชอบนี่มากเลยบวกกับอันนี้ด้วยคือเป็นเสียงน้องนัทถาวใช่จริงแล้วตอนนั้นน้องนัทเขากำลังทำเงี้ยวก็เลยได้เสียงนี้ออกมาเชื่อไหมอ่ะอันนี้นัทพูดในแง่แบบในแง่ของสื่อละกันสื่อบ้านเราจะมีแบบมันมีภาพยนตร์มีละครอ่ะมีเกมนัทรู้สึกว่าสื่อเหล่านี้ขาดเพลงไม่ได้เลยนะนัทดีใจมากที่ได้มาร้องเพลงประกอบเกมรู้สึกว่ามันช่วยสร้างมูดมันช่วยสร้างให้เราเพลิดเพลินกับมันนัทรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องมีเพราะฉะนั้นนัทก็เลยดีใจมากที่ได้ร้องเพลงประกอบเกมเพราะว่าถ้าเรามีส่วนร่วมไปช่วยสร้างมูดในเกมมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เกมมันสมบูรณ์ขึ้นใช่รู้สึกดีที่ได้มาร้องเพลงนี้ประกอบเกมนี้จริงๆก็ผลตอบรับค่อนข้างดีมากเรียกว่าเอาแบบว่าส่วนใหญ่เลยกันที่ชอบทีเซอร์เทรลเลอร์แรกนี่คือส่วนใหญ่ชอบเพราะเพลงแล้วตอนนี้คือทีเซอร์เทรลเลอร์ก็เริ่มปล่อยไปที่ต่างชาติด้วยผลตอบรับก็หลายๆส่วนก็ยังชอบเพลงเหมือนกันไม่ว่าเราจะเป็นเพลงไทยก็ตามซึ่งเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากว่ามันเราเป็นเพลงไทยนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือเป็นคนเอเชียชาติใดๆก็ตามกับชอบฟังเพลงไทยต่อไปนี้ก็ปิดค่ายเกมเปิดค่ายเพลงใช่ความตั้งใจไม่ใช่ปวดหัวผมมองว่ามันเป็นสังคมของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะนอกจากที่เราได้เรียนรู้แล้วว่าเราต้องพัฒนาตัวเองเนี่ยเราได้เจอกับคนที่อยู่ใกล้ชิดวงการเยอะมากเราได้รู้เลยว่าพี่ๆเหล่านี้เขาช่วยสนับสนุนเราในทุกๆด้านเพราะเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการต่อสู้หรือเป็นการแข่งขันกันระหว่างศิลปินคนใดคนหนึ่งมองว่ามันเป็นสังคมของการช่วยเหลือกันแต่ผมว่ามันมีข้อที่ควรปรับปรุงก็คือจริงๆแล้วอยากจะให้คนมาเห็นคุณค่าของมันมากกว่านี้เพราะจริงๆอ่ะเพลงมันเอาไปทำอะไรได้เยอะมากกว่าแค่ตัวเพลงเองของมันมันสามารถไปประกอบเกมได้ใช่ไหมมันสามารถเอาไปประกอบภาพยนตร์มันใช้เล่าเรื่องมันใช้ช่วยเหลือคนที่แบบว่าเจ็บป่วยจากโรคซึมเศร้าหรืออะไรเงี้ยคือตัวเพลงนี้มันอยู่ในชีวิตของเราทุกวันก็อยากจะให้คนที่มองว่าแบบวงการเพลงอาจจะเป็นวงการที่ไร้สาระแต่ผมกลับมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราที่ขาดไม่ได้ถ้ามุมมองของวงการเพลงตอนนี้นัทรู้สึกว่าคือนัทก็เป็นคนนึงนะที่ไปดูคอนเสิร์ตแบบศิลปินในไทยนัทรู้สึกว่าคนไทยเก่งนะแต่ว่าทำไมเขายังไปไม่ได้ไกลมากกว่านี้ทั้งที่จริงๆฝีมือการทำเพลงบ้านเราสามารถแบบเทียบเท่าแบบเกาหลีญี่ปุ่นอินเตอร์ได้เลยวงการบ้านเราขยันนะวงการบ้านเพลงไทยบ้านเราขยันอย่างที่พี่อั๋นบอกเลยทุกคนน่ารักทุกคนช่วยกันแต่ว่าแค่เราช่วยกันมันไม่พอมันต้องมีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนใช่มันน่ารู้สึกว่ามันควรจะให้ความสำคัญกับตรงนี้ได้แล้วให้มันเป็นอุตสาหกรรมเพลงที่มันขับเคลื่อนแบบเศรษฐกิจบ้านเรามันทำได้นะนอกจากหนังซีรีส์ที่แบบไปฉายต่างประเทศอะไรเงี้ยนัทว่าคนไทยก็ทำเพลงเก่งนะทำไมไปไม่ได้ไกลมากกว่านี้อยากให้มีอะไรที่มาช่วยซัพพอร์ตตรงนี้เหมือนกันรู้สึกว่ามันไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะเมื่อกี้พูดมาค่อนข้างน่าสนใจมากสำหรับทั้งน้องนัทแล้วก็เรื่องของวงการเพลงเพราะรู้สึกว่าในฐานะผมเนี่ยเป็นคนของวงการเกมไทยก็เป็นอะไรที่อย่างที่บอกมันก็มีเกมแมสเกมอินดี้ถ้าพูดตรงๆเกมบ้านเราก็แทบจะไม่มีเกมแมสเลยระดับนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเกมอินดี้แต่ว่าเราก็อย่างที่น้องพูดคือคนไทยเก่งประเทศไทยเป็นประเทศที่เก่งแต่เราก็ขาดเรื่องของการสนับสนุนจริงมันเปลี่ยนไปเยอะนะมันไม่เหมือนประมาณ5 ปีที่แล้วหรือ10 ปีที่แล้วที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้รับการสนใจอะไรเลยเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ก็เริ่มมองว่าวงการเกมไทยอุตสาหกรรมเกมไทยมันเป็นตัวที่สามารถสร้างเงินได้สามารถสร้างรายได้ได้ให้แก่ประเทศให้หลายชาติแล้วรู้สึกว่าก็ยังอยากให้คนหลายๆคนเปลี่ยนมุมมองเกมหรือมองเพลงก็ได้มองมันเป็นงานบันเทิงรูปแบบหนึ่งมันเป็น
อุตสาหกรรมอันหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่ประเทศได้ครับอุตสาหกรรมบันเทิงไทยแบบว่าละครก็ได้หนังก็ได้เพลงก็ได้เกมก็ได้เราไม่เคยจะแบบจอยกันมันจอยกันมันอาจจะมีหนังกับเพลงจอยกันบ้างอะไรเงี้ยละครกับเพลงจอยกันตลอดแหละแต่แบบยังไม่เคยมีเกมกับเพลงรู้สึกว่าเป็นจุดหนึ่งที่เป็นความตั้งใจส่วนตัวด้วยที่รู้สึกว่าเราอยากจะก็จะอาจจะใหญ่โตไปเพราะว่าเราผลักดันอยากจะเป็นแบบว่าพลังเล็กๆที่ช่วยแบบจุดกระแสนี้ขึ้นมาใช่ก็คิดว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนได้ว่าเพราะถ้าในฐานะวงการเกมเนี่ยเราอาจจะหลายๆคนไม่รู้จักเพลงไม่รู้ว่าความสำคัญของเพลงมันดียังไงส่วนใหญ่ก็อาจจะไปซื้อมาหรือไปโหลดฟรีมาแล้วก็ใส่ไปแล้วก็แบบกับเพลงแค่ดนตรีจะแค่อะไรแต่สำหรับผมรู้สึกว่าเพลงมันคือหัวใจหนึ่งของเกมมันสำคัญพอกับระบบการเล่นอย่างที่บอกไปก็เลยรู้สึกว่าการที่เรามาร่วมกันได้แล้วมันสร้างหัวใจและสร้างเอกลักษณ์ให้กับเกมอย่างที่น้องนัทบอกร้องเพลงนี้นึกถึงเกมนั้นเราอยากให้มันมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นในไทยแล้วก็หวังว่าไทม์ไลน์จะเป็นเกมนึงที่สามารถเป็นแรงเล็กๆแรงผลักดันเล็กๆผลักดันวงการทั้ง2วงการนี้ไปด้วยกันนะดีครับบวชเจมอยากจะบอกว่าทั้งเกมและเพลงนี้มันเป็นงานศิลปะที่ทุกคนตั้งใจทำกันอย่างมากอยากจะให้ทุกคนเห็นคุณค่าของมันแล้วก็มาสนับสนุนให้วงการเกมและเพลงของประเทศไทยเนี่ยก้าวไกลไปถึงระดับอินเตอร์เลยนะครับก็เหมือนเราอยากจะขายเพลงไทยให้คนต่างชาติฟังด้วยว่าของเรามีดีอยากจะให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนวงการทั้ง2วงการนี้ให้เติบโตไประดับโลกด้วยกันในฐานะคนทำเกมนี้นะครับก็เกมไทม์ไลน์เป็นเกมหนึ่งที่เรียกว่าพวกเราทำใหญ่เกินตัวที่พัฒนาเราไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็แต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้เราอยากจะแสดงว่าศักยภาพของพวกเราจริงๆเราทำได้แค่ไหนมันอาจจะไม่ใช่เกมสำหรับทุกคนอาจจะไม่ได้ชอบเกมพัซเซิลแบบนี้ไม่ได้ชอบเกมแนวนี้แต่ว่าเราอย่างน้อยที่สุดเราอยากให้คนมาได้ลองเล่นเกมเราและแบบอย่างน้อยได้เห็นอีกแพชชั่นที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยผ่านออกมาในเกมแล้วคุณจะประทับใจหรือเปล่าผมอยากให้ทุกคนได้มาซึมซับตรงจุดนั้นค่ะก็ฝากเพลง No Last Eternity ด้วยนะคะแล้วก็ฝากเกม Timeline ด้วยก็ตั้งใจทั้งเพลงตั้งใจทั้งเกมนะคะอยากให้ช่วยกันสนับสนุนทั้งเพลงแล้วก็เกมเยอะๆนะคะขอบคุณมากนะคะฝากด้วยครับ